ดีครับมิสเตอร์เอภาพยนตร์ครับวันนี้ลงของอยู่แล้วครับวันนี้อยู่กลางทุ่งนาเลยครับลมแรงมากครับว่าจะลงจอไม่ใหญ่ครับวันนี้ลมแรงมากครับดูจะยังไงกลางทุ่งนาเลยก็หันหน้าหนีลมหน่อยนิดนึงครับหนีหน่อยก็คงจะหนีได้ไม่เยอะครับแต่ลมแบบสุดๆครับวันนี้บ้านงานอยู่ตรงนี้ครับตอนนี้ก็พนักงานกำลังลงของกันนะครับลมนะครับเต็มที่เลยครับวันนี้ลมสุดๆครับกลางทุ่งนาโอ้โหก็ดีหน่อยวันนี้เคลียร์กับเจ้าภาพว่าลงได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะอันตรายนะครับก็เลยลงกันเท่านี้ลงของครับช่วงนี้ลงของไปเรื่อยๆครับผมแรงมากครับตอนนี้ก็ลงตู้กันครับตัวเบอร์อาบน้ำเป็นโตแล้วก็อยากโตไปหาพระพุทธเจ้าเลยนะครับบอกทุกรายละเอียดตัวเบอร์โอ้ย
left a good life behind a long time ago, my friend.